นอข่าวโดยสำนักข่าว INNสวัสดีค่ะ 11 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันปริชาแจ้งโรจน์จากสำนักข่าว INN ค่ะพรรคพลังธรรมใหม่นะคะหนุนอภิปรายทั่วไปวันที่ 18 กันยายนขณะที่มองว่า 1 วันเพียงพอเหมาะสมแล้วที่ฝ่ายค้านพิสูจน์ให้ได้ว่าใช้สภาเพื่อหาทางออกไม่ใช่ดิสเครดิตรัฐบาลค่ะนายแพทย์ประวีมาชมาดล สส บัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่กล่าวสนับสนุนให้นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรบรรจุญัตติอภิปรายทั่วไปตามมาตรา 152 ของฝ่ายค้านในวันที่ 18 กันยายนตามความพร้อมของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีโดยเห็นว่าระยะเวลา1 วันเพียงพอแล้วไม่น้อยเกินไปเหมือนที่ฝ่ายค้านพยายามที่จะให้สังคมเกิดความเข้าใจผิดเนื่องจากตามญัตติของฝ่ายค้านมีเพียง2ประเด็นคือกรณีนายกรัฐมนตรีถวายสัตย์ไม่ครบถ้วนตามรัฐธรรมนูญและการแถลงนโยบายที่ไม่ชี้แจงแหล่งที่มาของรายได้ซึ่งหากเริ่มประชุมช่วงเช้าจนถึงเที่ยงคืนก็จะมีเวลาสำหรับการอภิปรายญัตตินี้ราว 14 ชั่วโมงค่ะโดยหากฝ่ายค้านอยู่ในประเด็นไม่มีการก้าวล่วงถึงสถาบันหรืออภิปรายในเรื่องที่อ่อนไหวก็เชื่อว่าจะไม่มีการประท้วงมากทำให้ฝ่ายค้านมีเวลาอภิปรายได้เต็มที่รวมถึงฝ่ายรัฐบาลก็สามารถชี้แจงตอบข้อสงสัยเพื่อให้เกิดความกระจ่างได้ด้วยเช่นเดียวกันทั้งนี้ฝ่ายค้านต้องพิสูจน์ด้วยนะคะว่าการกระทำว่าต้องการใช้เวทีสภาเพื่อหาทางออกไม่ใช่เล่นเกมทางการเมืองเพื่อดิสเครดิตนายกรัฐมนตรีด้วยการอภิปรายอยู่ในกรอบและประเด็นที่ตั้งข้อสงสัยรวมถึงควรมีข้อเสนอแนะให้กับรัฐบาลด้วยหากทำได้ก็จะทำให้การทำงานในสภาเป็นไปอย่างสร้างสรรค์ไม่ใช่เวทีทำลายล้างกันทางการเมืองค่ะดูที่สถานการณ์น้ำนะคะปภ.ยังคงรายงานค่ะมีพื้นที่ประสบภัยจากพายุโพดุลทั้งหมดตอนนี้7 จังหวัดเร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้ครอบคลุมทุกด้านค่ะนายชยพล ทิติศักดิ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.เปิดเผยว่าจากอิทธิพลพายุโซนร้อนโพดุลประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังแรงตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคม 2562 จนถึงปัจจุบันทำให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ 26 จังหวัดรวม 111 อำเภอ 412 ตำบล 1,789 หมู่บ้าน 1 เขตเทศบาล 6 ชุมชนบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบ 6914 ครัวเรือนมีผู้เสียชีวิต 14 รายสูญหาย 2 รายผู้บาดเจ็บ 1 รายยังคงมีสถานการณ์ในพื้นที่ 7 จังหวัดนะคะได้แก่พิษณุโลก พิจิตร อำนาจเจริญ ยโสธร อุบลราชธานีทั้งนี้ปภ.ได้ร่วมกับจังหวัดหน่วยทหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดเจ้าหน้าที่พร้อมระดมวัสดุอุปกรณ์ยานพาหนะและเครื่องจักรกลด้านสาธารณภัยให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยและคลี่คลายสถานการณ์ภัยแจกจ่ายอาหารน้ำดื่มและถุงยางชีพเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแล้วประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์ภัยนะคะสามารถติดต่อได้ทางสายด่วนนิรภัย1784ตลอด24ชั่วโมงเพื่อที่จะประสานให้การช่วยเหลือโดยด่วนต่อไปค่ะขสมก.เองจับมือกับบริษัทเอกชนนำรถเมล์ไฟฟ้าทดลองให้บริการ3เส้นทางรวม45วันนำไปประกอบการพิจารณาจัดซื้อรถในอนาคตค่ะนายประยูนช่วยแก้วรองผู้อำนวยการฝ่ายการเดินรถองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานครหรือขสมก.เปิดเผยว่าขสมก.ได้ร่วมกับบริษัทไทย EV จำกัดนำรถโดยสารปรับอากาศไฟฟ้ายี่ห้อไทย EV รุ่น EV L1 ขนาด 8.5 เมตร 24 ที่นั่งขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 150 กิโลวัตต์มีการออกแบบในลักษณะ Universal Design จำนวน1คันมาทดลองวิ่งให้บริการประชาชนในเส้นทางเดินรถของขสมก.จำนวน3เส้นทางรวม45วันเพื่อที่จะทดสอบประสิทธิภาพการทำงานซึ่งที่จะรองรับการใช้บริการของประชาชนทุกกลุ่มค่ะและมีทางลาดเพื่อให้คนพิการสามารถเข็นวีลแชร์ขึ้นลงรถได้อย่างสะดวกปลอดภัยพร้อมที่จะจอดวีลแชร์จำนวน1คันโดยจะเก็บค่าโดยสารตามอัตราปกติของรถแต่ละเส้นทางเริ่มต้นที่ 13-25 บาทประกอบด้วยสาย 129 เส้นทางอู่บางเขนสำโรงทดลองวิ่งวันที่ 4-18 กันยายน 2562 ราคา 15 บาทถึง 25 บาทกรณีขึ้นทางด่วนเพิ่มอีก 2 บาทค่ะสาย AI เส้นทางสนามบินดอนเมืองหมอชิดทดลองวิ่งวันที่ 19 กันยายน ถึง 3 ตุลาคม 2562 ราคา 30 บาทตลอดสายและสาย 522 เส้นทางอู่รังสิตอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิทดลองวิ่งวันที่ 4 กันยายน ถึงวันที่ 18 ตุลาคม 2562 ราคา 13 บาทถึง 25 บาทกรณีขึ้นค่าทางด่วนเพิ่มอีก 2 บาทค่ะจบการเสนอข่าว 11:05 นาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN